อนาคตมนุษย์อาจใช้การส่งไฟฟ้าแบบไร้สายเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนบริษัทสตาร์ทอัพคิดวิธีการส่งไฟฟ้าแบบใหม่แก้ปัญหาพื้นที่ห่างไกลไฟฟ้าเข้าไม่ถึงจะทำได้แค่ไหนอย่างไรส่งพลังงานไฟฟ้าแบบไร้สายไม่ต้องใช้สายไฟแล้วเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องหรือไม่มีผู้ทำวิดีโอท่านหนึ่งอ้างผลงานนี้เริ่มคิดค้นโดยนิโคลาเทสลาเขาเป็นใครและเขาได้คิดค้นเรื่องนี้ไว้จริงหรือไม่พลังงานไฟฟ้าแบบไร้สายตามธรรมชาติที่มีพลังงานมากที่สุดก็คือพายุสายฟ้าผ่าหรือทันเดอร์สตอร์มนั่นเองฟ้าผ่าเกิดจากอนุภาคประจุไฟฟ้าชนกันในอากาศทำให้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นไปอย่างรวดเร็วฟ้าผ่าทำให้อากาศร้อนขยายตัวอย่างรวดเร็วและทำให้อุณหภูมิของอากาศในช่องฟ้าผ่าอาจสูงถึง 50,000 องศาฟาเรนไฮต์ซึ่งร้อนกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ถึง 5 เท่าทันทีหลังจากฟ้าปล่อยแสงแล้วอากาศจะเย็นลงและหดตัวอย่างรวดเร็วการขยายตัวและการหดตัวอย่างรวดเร็วนี้ก็จะสร้างคลื่นเสียงที่เราได้ยินเป็นฟ้าร้องฟ้าผ่าจะกระทบเพียงจุดเดียวบนพื้นดินแต่ก็เดินทางในอากาศเป็นระยะทางหลายไมล์จึงยากแก่การควบคุมและนำมาใช้และถ้าสมมุติว่าถ้าเรานำสายฟ้ามาใช้เป็นพลังงานได้เราจะต้องมีระบบแบตเตอรี่สำรองมหาศาลพร้อมกับระบบป้องกันรับแรงระเบิดจากฟ้าผ่าอีกไม่ง่ายเลยใช่ไหมหลักการทำงานระบบการผลิตและจ่ายกระแสไฟฟ้าเบื้องต้นการผลิตกระแสไฟฟ้าเริ่มต้นจากโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าในเมืองไทยก็เรียกว่าไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งใช้พลังงานจากถ่านหินและน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นหลักสำหรับในต่างประเทศก็อาจใช้พลังงานนิวเคลียร์หรืออาจใช้พลังงานจากการเผาขยะในการผลิตกระแสไฟฟ้าการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้พลังดังกล่าวไปผลักแท่งสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่ตัดผ่านขดลวดหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าไดนาโมขนาดใหญ่นั่นเองซึ่งทฤษฎีสนามแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดเป็นของเทสลาแต่ทว่าขบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าขนาดใหญ่นี้มีอุปกรณ์อีกมากมายอยู่ในโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าเนื่องจากพลังงานที่ใช้ขับเคลื่อนไดนาโมมีจำกัดในเวลาต่อมาเราจึงต้องหาพลังงานทดแทนเข้ามาช่วยเช่นพลังงานน้ำหรือเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานลมหรือกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้าและพลังงานแสงอาทิตย์เป็นต้นดังนั้นโดยสรุปการจ่ายกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้งานทั่วโลกก็จะมีโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าจ่ายกระแสไฟฟ้าผ่านระบบสายส่งที่เรียกว่า Power Transmission System ให้กับ Power Substation หรือสถานีจ่ายไฟฟ้าย่อยแล้วจึงจ่ายให้กับโรงงานบ้านเรือนพักอาศัยเพื่อใช้งานต่อไปอนาคตมนุษย์อาจใช้การส่งไฟฟ้าแบบไร้สายเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนจากทั้งหมดที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นจะเห็นได้ว่าการส่งไฟฟ้าแบบไร้สายเพื่อใช้งานนั้นสำหรับมีกำลังส่งสูงแทบจะทำไม่ได้เลยดังจะเห็นได้จากกรณีของฟ้าผ่าการส่งกระแสไฟฟ้าพลังงานสูงผ่านอากาศนั้นควบคุมการรับได้ยากมากแต่ถ้าส่งเพื่อใช้เป็นอาวุธหรือเพื่อการทำลายล้างทำได้แน่เหมือนดังเรื่องทันเดอร์แมนเพราะไม่เพียงแค่การเผาไหม้การส่งกระแสไฟฟ้าผ่านอากาศด้วยกำลังส่งสูงนั้นจะทำลายคุณภาพสัญญาณการส่งสัญญาณของระบบโทรคมนาคมอีกด้วยบริษัทสตาร์ทอัพคิดวิธีการส่งไฟฟ้าแบบใหม่แก้ปัญหาพื้นที่ห่างไกลไฟฟ้าเข้าไม่ถึงจะทำได้แค่ไหนอย่างไรคำตอบคือแค่พลังงานทดแทนขนาดเล็กเช่นโซลาร์เซลล์หรือพลังงานลมและเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานต่ำลงมาเท่านั้นหรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือกำลังส่งในระดับ Substation ลงมานั่นเองแค่เพียงส่งเท่านี้ก็ยังไม่สามารถส่งผ่านอากาศเพื่อจ่ายให้บ้านเรือนได้อยู่ดี
การส่งพลังงานไฟฟ้าแบบไร้สายไม่ต้องใช้สายไฟแล้ว เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องหรือไม่ การส่งพลังงานไฟฟ้าแบบไร้สายไม่ต้องใช้สายไฟ ตามหลักทฤษฎีไฟฟ้า และความปลอดภัยทำได้เพียง ระบบแรงดันต่ำ กำลังไม่สูง เช่นไวเลสชาร์เจอร์ มีผู้ทำวิดีโอกลุ่มหนึ่ง อ้างผลงานนี้เริ่มคิดค้นโดย นิโคลา เทสลา เขาเป็นใคร ผลงานของเขาคืออะไรมีอะไรบ้าง เทสลา ถือเป็นวิศวกรที่สร้างนวัตกรรมล้ำยุคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดท่านหนึ่ง ในปลายคริสตศตวรรษที่ 19 และต้นคริสตศตวรรษที่ 20 สิทธิบัตรของเทสลา และผลงานเชิงทฤษฎีของเขากลายเป็นพื้นฐาน ของระบบไฟฟ้ากระแสสลับได้แก่ ระบบจ่ายกำลังหลายเฟส และมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งเขามีส่วนผลักดันเป็นอย่างมากในช่วง ปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 2 โดยผลงานวิจัย ที่เทสลาได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง มีดังนี้ ผู้ประดิษฐ์ขวดลวดเทสลาหรือเทสลาคอยล์และค้นพบวิธีการเปลี่ยน สนามแม่เหล็กเป็นสนามไฟฟ้า จึงเป็นที่มาของหน่วยวัด สนามแม่เหล็กเทสลา พร้อมได้มีการตั้งชื่อหน่วยวัด พลังงานสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นเทสลา เพื่อเป็นเกียรติแก่เขา โดย B คือความหนาแน่นฝักเก่าแม่เหล็ก เทสลาเป็นผู้ค้นพบ วิธีการสื่อสารแบบไร้สาย หรือ Wireless Communication ดังนั้นการที่กลุ่ม ดังกล่าว อ้างว่าเป็นการส่งกระแสไฟฟ้าโดยไม่ใช้สาย จึงไม่ใช่เรื่องที่เทสลาคิดไว้ การสื่อสารแบบไร้สาย หรือ Wireless Communication ถ้าพูดให้เข้าใจให้เห็นได้ง่าย และถูกพัฒนาต่อ โดยนักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อมา ในปัจจุบันก็คือ ระบบสื่อสารวิทยุตำรวจ ทหาร ระบบวิทยุ โทรทัศน์ ระบบ Wi-Fi โทรศัพท์มือถือ หรือแม้กระทั่งระบบสื่อสารความถี่สูง ด้วยเรดาร์และไมโครเวฟ นั่นเอง การที่ผู้ทำคลิป ดังกล่าว เข้าใจว่าระบบไฟฟ้ากำลังส่ง สูง จะสามารถส่งผ่านอากาศได้นั้น อาจสับสนมาจากคำภาษาอังกฤษ2 ชุด คือ Power Transmission System และ Wireless Communication เหตุเพราะในระบบ Telecommunication System มีคำว่า Power และ Transmission System ด้วยเช่นกัน โดยที่เทสลาเป็นแค่คนคิด เริ่มต้น เพียงแค่ Wireless Communication เครื่องเรดาร์ และ Remote Control เท่านั้น ผลงานชื่อดังอื่นๆ เช่น เป็นผู้ประดิษฐ์หลอดไฟแบบใช้ก๊าซให้แสงสว่าง หรือหลอดฟลูออเรสเซนต์ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า การส่งกระแสไฟฟ้า โดยไม่ใช้สายนำไฟฟ้านั้น สำหรับกำลังส่งสูง ทำไม่ได้นั่นเอง เพราะจะส่งผลเสียมากมาย กับระบบสื่อสาร ที่เทสลาได้เป็นผู้ค้นพบในยุคแรก ด้วยเช่นกัน โปรด Subscribe ติดตาม คอมเมนต์ มีข้อสงสัยเรื่องใดต้องการให้นำเสนอเรื่องใด เสนอกันเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ